รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยร่วมปันฝันรอยยิ้มให้เธอด้วยใจให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไปความหวังที่รอวันใหม่อยู่อีกไม่ไกลไม่นานในสักวัน สนับสนุนโดยนกแอร์ส่งรอยยิ้มทั่วเอเชียการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยช่วงร้อยดวงใจร้อยการให้สนับสนุนโดยบริษัทบ้านหมอประเทศไทยจำกัดสำหรับตัวตันเองตันเคยเป็นจิตอาสาค่ะไปที่บ้านเด็กกำพร้ามีโอกาสได้ไปทำจิตอาสาตรงนี้ก็เลยอยากจะช่วยเหลือทางด้านนี้ด้วยเพราะว่าเราก็ได้ไปสัมผัสถึงเด็กที่แบบเขาไม่มีจริงๆถึงจะแบบไม่มีพ่อแม่หรือโดนทารุณกรรมมาหรือเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกแบบอยากจะช่วยเหลือตรงนี้จริงๆค่ะพอได้มาตรงนี้แล้วตันก็รู้สึกแบบดีใจมากๆค่ะที่ได้มาช่วยเหลือหรือว่ามามอบสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการปันฝันปันยิ้มรายการที่พร้อมจะเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคมออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์หลังข่าวพักเที่ยงทางช่อง 5 แห่งนี้นะคะน้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์ Miss Universe Thailand 2016 รับหน้าที่เป็นจิตอาสาพาคุณผู้ชมมารู้จักกับโครงการ Yellow Burst ของโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์กันค่ะสำหรับรายละเอียดของกิจกรรมและความเป็นมาของโครงการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะพาไปพบกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ที่ปรึกษาคณะกรรมการชมรมอาสาสมัคร Yellow Burst กันเลยค่ะโครงการ Yellow Bird นี่ก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 นะครับ เป็นโครงการที่เป็นความภูมิใจของพวกเราชาวโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์เป็นอย่างมาก โครงการนี้เนี่ยก็เป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนนะฮะที่มีจิตอาสาเนี่ยเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกนะฮะให้กับผู้ป่วยและญาติที่มาใช้บริการเราก็ได้จิตอาสามาจากชุมชนที่อยู่รอบๆโรงพยาบาลนะฮะซึ่งในช่วงแรกก็มีอยู่ประมาณ6ชุมชนปัจจุบันนี้ก็ได้ขยายไปมากกว่า20ชุมชนแล้วนะครับในส่วนของ Yellow Bird เองเนี่ยเราก็แบ่งเป็น Yellow Bird ในที่เป็นผู้ใหญ่กับ Yellow Bird ที่เป็นเยาวชนหรือว่ายุวชนนะครับในส่วนของ Yellow Bird ที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ปัจจุบันมีสมาชิกประมาณ437ท่านนะครับอายุมากที่สุดที่มาลงทะเบียนกับเราก็คืออายุ96ปีนะครับส่วน Yellow Bird ที่เป็นยุวชนหรือว่าเยาวชนเนี่ยปัจจุบันมีประมาณ327ท่านอายุน้อยที่สุดที่มาเป็นสมาชิกของเราก็7ขวบเท่านั้นเองนะครับ Yellow Bird Yellow ก็คือสีเหลืองนะครับสีเหลืองเองเนี่ยก็สื่อถึงสีประจำโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะครับส่วน Bird ก็คือนกก็สื่อถึงเรื่องของนกน้อยนะฮะที่มีจิตอาสามาเป็นอาสาสมัครให้กับโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ของเราซึ่งทั้งภารกิจต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นภารกิจที่จิตอาสาทุกท่านทำด้วยใจนะครับโดยที่ไม่มีค่าตอบแทนใดๆมีแต่สิ่งที่เป็นอาหารกลางวันที่เราออฟเฟอร์ให้นะครับซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์จากมูลนิธิโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าการที่ท่านได้มีโอกาสมาเป็นจิตอาสาให้โรงพยาบาลเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ายิ่งนะครับซึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตผมก็อยากให้พวกเราได้มีโอกาสที่จะมาสัมผัสกับประสบการณ์เหล่านี้โดยการเป็นจิตอาสาของโรงพยาบาลนะครับนอกจากนี้เราก็ยังมีโครงการที่เรากำลังจะดำเนินการในเร็วๆนี้ก็คือเราจะเป็น
สื่อกลางนะในการที่จะเชื่อมต่อระหว่างผู้ที่เคยใช้เครื่องมือแพทย์บางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเตียงหรือว่าเป็นวอล์กเกอร์อะไรต่างๆที่เขาในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้แล้วเนี่ยเราจะเป็นสื่อกลางที่จะเชื่อมความต้องการกับผู้ที่ยังมีความต้องการที่จะใช้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้นะครับแต่อาจจะยังมีความขัดสนหรือมีข้อจำกัดทางด้านของงบประมาณเราก็จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายนี้ได้มีโอกาสที่จะได้แบ่งปันซึ่งกันและกันครับคุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้ฟังท่านผู้อำนวยการเล่าถึงที่มาของโครงการ Yellow Bird แล้วนะคะตอนนี้น้ำตาลก็ได้อยู่กับคุณรัตดาวานชาญวิธีกุลหัวหน้าศูนย์ประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นเลขานุการของชมรมนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะพี่ตู่สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลค่ะพี่ตู่ค่ะปัจจุบันกิจกรรมของ Yellow Bird มีอะไรบ้างคะค่ะสำหรับกิจกรรมของจิตอาสา Yellow Bird นะคะเราเรียกว่าเป็นกิจกรรมดนตรีจิตอาสาค่ะเราจะมีดนตรีเล่นทุกวันนะคะเพื่อให้คนไข้ระหว่างรอคอยได้ผ่อนคลายนะคะคลายความเครียดนะคะรวมถึงญาติด้วยนะคะเราก็จะมีนักร้องนะคะมีเพลงหลากหลายให้เหมาะกับคนไข้ที่แตกต่างกันหลายๆวัยนะคะซึ่งปัจจุบันนี้เราจะมีเล่นทุกวันเลยค่ะทุกวันนี้ก็จะมีผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาร้องทุกวันเลยค่ะบริเวณที่จุดพักสำหรับคนไข้นะคะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวพี่พาไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะในส่วนของกิจกรรมที่สำคัญนะคะที่มีประโยชน์สำหรับผู้รับบริการเป็นอย่างมากเลยนะคะเราเรียกว่าเป็นมุม KM แบ่งปันด้วยใจนะคะน้องน้ำตาลคะมุม KM แบ่งปันด้วยใจเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมที่มีจิตอาสาที่มีความรู้ความสามารถนะคะเช่นมีงานด้านฝีมือนะคะก็จะถักทอเราเรียกว่าเป็นถักบวกให้คนไข้สำหรับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมนะคะหรือเป็นมะเร็งที่ต่างๆแล้วทำคีโมแล้วผมจะร่วงนะคะก็จะมีถักบวกให้เลือกนะคะแล้วนอกจากนั้นก็เป็นเต้านมเทียมที่ทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์ประชาสัมพันธ์เองนะคะรวมถึงจิตอาสาเนี่ยเราร่วมกันนะคะเรียนรู้แล้วก็เวลายามที่เรามีเวลาเราก็จะแบ่งเวลาแล้วเราก็จะสอนให้กับญาติคนไข้ด้วยนะคะนอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมที่เราช่วยทางของผู้ป่วยนะคะคนไข้เนี่ยจะมีน้ำเกลือน้ำตาลเห็นไหมคะขาวๆใสๆเราก็จะมาลอกแล้วเราก็จะมีการถักโครเชต์กันบาดนะคะให้กับคนไข้เราเรียกว่าปลอกแห่งความห่วงใยอะค่ะซึ่งปลอกนี้นะคะจะเป็นปลอกที่เราจะแจกให้กับทั้งหอผู้ป่วยนะคะพยาบาลจะขอก็ได้หรือว่าญาตินะคะคนไข้ที่ว่าเวลาคนไข้กลับไปติดเตียงนะคะบางทีมีสายระยางดึงไม่รู้สึกตัวนะคะสูงอายุก็จะใส่ปลอกแล้วก็กันบาดนะคะกันที่ดึงนะคะหรือไม่ก็จะมีกิจกรรมที่เราเรียกว่าเป็นถุงกิฟต์เซตนะคะเดี๋ยวจะให้ลองน้ำตาลนะคะน้องน้ำตาลได้ลองทำดูด้วยนะคะว่าเราจะเอาบริจาคบางทีเราไปสัมมนานะคะแล้วก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือต่างประเทศจะมีพวกสบู่นะคะยาสีฟันนะคะที่เราไม่ได้ใช้หรือใช้ครั้งเดียวเราก็สามารถจะนำมาบริจาคแล้วเราจะมาแพ็คใส่ถุงที่ทางจิตอาสาเราแล้วก็น้องๆศูนย์ประชาสัมพันธ์เราจะเพ้นเป็นถุงผ้าดิบนะคะหาเศษผ้ามาแล้วเราเย็บเองค่ะจะมีลุงจิตอาสาที่มาจากชุมชนมาช่วยเย็บให้ทุกวันเราก็จะเอากิฟต์เซตเนี่ยนะคะจัดให้กับคนไข้ที่เป็นคนไข้นอนโรงพยาบาลผู้สูงอายุนะคะที่ยากจนนะคะ30 บาทเราจะแจกไว้เลยแล้วก็สักครู่เนี่ยเดี๋ยวเราให้น้องน้ำตาลได้ลองเซตดูพอเราจัดเซตแล้วเราก็ลองมอบให้คนไข้คงจะเป็นที่ชื่นใจกับคนไข้นะคะที่จะมีน้องน้ำตาลนะคะซึ่งเป็นขวัญใจของชาวไทยนะคะไปช่วยดูแลห่วงใยสุขภาพแล้วไปมอบกิฟต์เซตให้นะคะนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการทำช้างกำมือค่ะน้องน้ำตาลจะเป็นแบบว่าเป็นสำหรับคนไข้ที่คนแก่นะคะบางทีอยู่นานๆแล้วนิ้วติดกันนิ้วล็อกก็จะมีออกบริหารร่างกายนะคะก็คือจะช่วยในเรื่องของการบริหารนิ้วใช่ค่ะสำหรับคนไข้ที่ติดเตียงหรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะมีการรับบริจาคยานะคะสำหรับคนไข้ที่เหลือใช้หรือคุณหมอเปลี่ยนยานะคะหรือว่าบางทีไม่ได้ใช้แล้วนะคะเปลี่ยนชนิดของยานะคะก็จะมาบริจาคที่จุดประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลนะคะบริเวณประชาสัมพันธ์ชั้น1ชั้น2นะคะเราก็จะมาเลือกคัดเองแล้วเราก็จะยาไหนหมดอายุนะคะน้องจิตอาสาที่เราเรียกว่ายูทเยลโลเบิร์ดอะค่ะจะมีนักศึกษาจากโรงเรียนหรือมหาลัยพื้นที่นะคะประมาณ30 กว่าสถาบันนะคะมาร่วมชั่วโมงทำความดีค่ะนะคะหรือเด็กที่เรียนเขาเรียกว่าเป็นทุนกยศอะค่ะก็ต้องมีภาคที่จะต้องทำความดีที่นี่นะคะก็มาแล้วก็จะมีให้ทุกท่านได้ร่วมกันคัดยานะคะแล้วก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลอุ้มผางซึ่งจะเป็นโครงการที่เราทำมาประมาณ5 ปีแล้วค่ะส่งให้คุณหมอวรวิทย์นะคะที่จังหวัดตากสำหรับผู้ด้อยสิทธิ์นะคะไม่มีสิทธิ์อะไรเลยนะคะที่ล่าสุดก็จะมีถุงยูรีนแบ็กหมายถึงว่าปกติเนี่ยคนที่ใส่เขาเรียกว่าเจาะปัสสาวะออกทางหน้าท้องนะคะแกต้องถือถุงมาแล้วเราสงสารนะคะเราก็จะตัดเอาเศษผ้าบริจาคมาแล้วก็มีคุณลุง
งที่เย็บผ้าเก่งมากมีคนบริจาคจักมาที่มุม KM นะคะเราก็จะมาเย็บแล้วก็เป็นถุงสะพายแล้วก็มีคนมาขอเราก็จะลงเฟซใครก็ได้นะคะมาขอเราก็จะให้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีค่ะว่ากิจกรรมของมุม KM แบ่งปันด้วยใจและดนตรีที่มีนั้นเป็นอย่างไรบ้างค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะตามพี่ตู่ไปชมแต่ละกิจกรรมของ Yellow Bird กันค่ะ ร่วมปันฝันโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค คุณผู้ชมคะตอนนี้พี่ตู่ก็กำลังจะพาเรามาชมกิจกรรมแรกกันค่ะพี่ตู่คะตอนกิจกรรมแรกนี่คือกิจกรรมอะไรคะ เป็นกิจกรรมดนตรีจิตอาสา Yellow Bird นะคะซึ่งทางโรงพยาบาลนะคะจะมีจัดมุมให้กับจิตอาสานะคะที่มีนักร้องที่มีความหลากหลายมากตั้งแต่วัยตั้งแต่ลักษณะของการเล่นดนตรีหลากหลายนะคะ ก็คือจะเป็น มาให้กับคนไข้ใช่ เป็นจิต ค่ะ อาสามาร้องเพลง ใช่ค่ะมาทุกๆวันเลยค่ะผัดเปลี่ยนกันเช่นอาจจะเป็นอะคูสติกเป็นเครื่องดนตรีชิ้นเดียวบ้างกีตาร์โฟล์กซองบ้างหรือว่าเป็นเพลงร่วมสมัยคาราโอเกะก็มีนะคะค่ะเพื่อให้คนไข้เนี่ยได้ผ่อนคลายระหว่างที่รอคอยหรือว่าบางทีจะกลับบ้านแล้วก็จะมีจุดให้นั่งฟังให้ญาติมารับนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาไปให้กำลังใจนะคะทางนักดนตรีจิตอาสากันดีกว่านะคะ ได้ค่ะ ยังคิดถึงทุกเวลายังคงนึกถึงไม่เคยเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ไม่เคยหายไป มาเป็นอาสาสมัครของ Yellow Bird นะครับก็ตั้งแต่ที่ผมได้เข้ามาใช้บริการของที่โรงพยาบาลนะครับโดยที่คุณพ่อของผมนะครับก็ป่วยผมก็มาเฝ้าทุกวันนะครับวันเกิดของโรงพยาบาลนะครับก็มีพี่ๆ Yellow Bird เนี่ยนะครับเล่นดนตรีอยู่แล้วนะครับผมก็เลยสนใจนะครับเพราะว่าก็เป็นคนชอบเล่นดนตรีนะครับไม่ได้มีฝีมืออะไรไม่ได้เป็นนักดนตรีอาชีพแต่ว่าอยากที่จะมาแจมกับพี่เขานะครับอะไรเงี้ยก็เลยเดินเข้ามาขอพี่เขาเล่นรู้สึกดีครับเพราะว่าผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าใช้บริการนะครับระหว่างรอเนี่ยมันต้องรอคิวนานอยู่แล้วนะครับระหว่างนี้เรามีเพลงให้ฟังมีดนตรีให้ฟังเนี่ยครับมันก็ช่วยให้เราผ่อนคลายมากขึ้นนะครับผมก็หวังว่าทุกท่านที่ได้ยินนะครับที่ส่งยิ้มกลับมาให้ผมเนี่ยก็จะมีความสุขไปด้วยกันนะครับขอเชิญชวนทุกคนนะครับแค่ว่ามีใจที่อยากจะทำนะครับอยากจะแสดงให้ทุกๆคนได้มีความสุขไปด้วยกันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับแค่เดินเข้ามาติดต่อพวกเราได้เลยนะครับ เพราะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมและกิจกรรมต่อไปจะเป็นอะไรคะ ค่ะเดี๋ยวพี่จะพาลงไปชมที่ชั้นใต้ดินนะคะเป็นกิจกรรมมุม KM แบ่งปันด้วยใจและกิจกรรมอื่นๆค่ะเชิญเลยค่ะไปกัน เพื่อนเขาเป็นอาสาสมัครมาก่อนนะก็ชวนมา ก็สมัครก็ตัดวันนั้นเลยครับไปเรียนหลายอาชีพครับแล้วกลับมาเรียนตัดผมใหม่เพราะเป็นอาชีพที่ยากที่สุด ก็ดีใจที่ตัดให้คนไข้เขาให้เขาส่องกระจกดูเสร็จแล้วเขาก็ยิ้มเขาก็คลายเครียดเขาไม่สบายอยู่แล้วเขาตัดเขาก็สบายหัวเขาด้วยเพราะเขาร้อนเขาอะไรอาสาสมัครทั่วไปได้บุญนะ ว่างเว้นจากการทำงานก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะฮะเราก็เลยมาเป็นจิตอาสาให้กับสังคมจะดีกว่านะแรกทีเดียวไม่ได้มาเย็บผ้าหรอกฮะมามาช่วยวัดความดันเป็น BMI ให้เขาก่อนแล้วก็อยู่ไปอยู่มาเราก็มาเห็นว่าตอนที่นั่งอยู่เฉยเนี่ยเราสามารถเห็นคนไข้เนี่ยเขาถือถุงปัสสาวะนะฮะที่เราเห็นว่ามันร่อนจ้อนเกินไปนะแล้วก็เลยไปบอกประชาสัมพันธ์บอกคุณตู่ว่าเราจะทำผ้าเนี่ยหุ้มให้มันสวยงามดีไหมเพื่อเวลาแล้วก็ห้อยคอให้เขาเดินสบายๆแล้วมือเขาจะได้เท้านู่นเท้านี่ได้นะฮะจะไม่ดีกว่าหรือคุณตู่เขาก็เกิดไอเดียขึ้นมาตรงนั้นพอดีทำแล้วผู้รับก็ภาคภูมิใจเราผู้ให้เราก็สบายใจอยู่แล้วนะฮะ ร่วมปันฝันโดย Avid We Try Harder สนุก .com เติมความสนุกในทุกวันของชีวิต คุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วที่เราจะมาชมกันนะคะพี่ตู่คะนี่เป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วเราจะทำอะไรกันคะค่ะกิจกรรมของจิตอาสานะคะเรียกว่าเป็นมุม KM แบ่งปันด้วยใจนะคะค่ะอันนี้เป็นร้องสายลูกสุขเสนาค่ะเชิญนั่งเลยค่ะมุมนี้นะคะเป็นมุมที่
มีจิตอาสานะคะ สวัสดีค่ะ น้องสายลูกนี่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมของมุมนี้นะคะ ค่ะ กิจกรรมแรกที่เราอยากให้น้องน้ำตาลลองทำดูนะคะเป็นกิจกรรมที่เป็นเรียกว่าเป็นกิฟต์เซตที่เราจัดให้สำหรับคนไข้ที่พี่ตู่บอกว่านี่เลยของเหลือใช้บ้างหรือบางทีก็ซื้อมาแล้วได้ลองทำดูนะคะจัดเพื่อที่จะไปมอบให้กับผู้ป่วยที่เป็นคนไข้สูงอายุนะคะ30 บาทนะคะ นี่ค่ะถุงผ้าแล้วก็น้ำตาลก็ใส่หนังสือเข้าไปนะคะ เป็นหนังสือพ่อหลวงนะคะ หนังสือสวดมนต์ ค่ะ ว่า หนังสือค่ะใส่เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นหนังสือ หนังสืออันนี้เกี่ยวกับพ่อ ใช่ค่ะ เรียนค่ะหนังสือ อังกฤษแล้วก็ไปขอบริจาคมาบางทีแล้วก็จัดพิมพ์โดยที่ว่า ก็ใส่นี้ลงไป เป็นเหมือนกับว่าส่ง ค่ะเป็นเซตเลยนะคะ นะคะเป็นหนังสือสวดมนต์สำหรับคนไข้ที่นอนโรงพยาบาลแล้วก็มี ครับ แชมพูสบู่นะคะเป็นของจำเป็นที่ต้องใช้ระห นิด ว่าง นึงแล้วก็ ที่ ติด ทำ ติดตรงนี้ค่ะ ใโพยาบาล น้ำตาลติดค่ะติดตุ๊กแก ค่ะ ก็จะเสร็จ ใช่ แล้ว ค่ะ เนี่ย เป็นเสร็จแล้วเราก็จะ ทานไปเลยค่ะ ใช่ เสร็จเลยนะคะ อันนี้เรายึดเองนะคะคุณลุงนะคะคุณลุงที่มาจากคุณสุมาตราสอนก็จะเย็บผ้านี้เป็นผ้าดิบแล้วเราก็เพ้นท์เองค่ะมาสกรีนเองนะคะตากไว้นะคะเราก็มาใช้นะในกิจกรรมผู้คนไข้ค่ะกิจกรรมที่2นะคะจะเป็นกิจกรรมเราเรียกว่าช้างกำมือนะคะอันนี้คือช้างที่สำเร็จแล้วนะคะช้างนี้เนี่ยเป็นช้างสำหรับที่เราจะใส่ที่ผู้สูงอายุอะค่ะนะคะนอนติดเตียงบริหารนะคะบางทีท่านนั่งดูทีวีนะคะดูละครก็บีบไปด้วยนะคะเพลินไปด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายมือด้วยนะคะอย่างน้อย ดีไซน์ นะคะ เก๋ด้วย ใช่นะคะอันนี้ก็เราก็จะมีพี่ๆนะคะเป็นทำต้นแบบให้นะคะชื่อพี่แดง พี่แดง ไหม ใช่ คะ พี่แดงค่ะ ค่ะพี่แดงเป็นทำต้นแบบให้เดี๋ยวน้องตาลองทำดูนะคะไม่ยากเลยค่ะ ร่วมปันฝันรอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย ค่ะพี่ตู่นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอะไรอีกไหมคะ โครงการร่วมกันระหว่างปันฝันปันยิ้มกับทางโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ทางแพลนบีอะค่ะเราก็จะมีกิจกรรมที่มีผู้ที่นำบริจาคนะคะต้องการจะบริจาคพวกเตียงใช้แล้วนะคะหรือว่าวีลแชร์ก็ได้นะคะรวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะเช่นไม้ค้ำยันเป็นต้นนะคะเราก็จะรับบริจาคเพื่อที่จะนะคะรวบรวมหาผู้ที่ต้องการบริจาคให้พบกับผู้ที่ต้องการรับอุปกรณ์เหล่านี้นะคะเพื่อที่จะสำหรับคนที่ยากจนหรือว่าเข้าถึงบริการยากนะคะไม่มีเงินที่จะซื้อนะคะเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบต่อไปนะคะค่ะ ค่ะวันนี้น้ำตาลก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็สาระหลายๆอย่างเลย แล้วก็ได้มีโอกาสมาเป็นจิตอาสาด้วยตอนนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตู่แล้วก็พี่ลุงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ร่วมปันฝันรอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย คุณผู้ชมคะวันนี้น้ำตาลรู้สึกดีใจมากที่ได้มารู้จักกับโครงการอาสาสมัคร Yellow Birds ของโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ค่ะซึ่งกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นแม้จะไม่ได้ช่วยให้ผู้ป่วยหายจากอาการป่วยได้ แต่ก็สามารถทำให้เขาผ่อนคลายหรือรู้สึกดีได้ระหว่างการรักษาตัวอยู่ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถเป็นอาสาสมัครทำเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ทั้งกับ Yellow Birds เองหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านคุณก็ได้ค่ะตอนนี้ก็หมดเวลาในการทำหน้าที่ของน้ำตาลแล้วต้องขอบคุณทางรายการปันฝันปันยิ้มที่ชวนน้ำตาลมาเป็นจิตอาสาและได้ลองทำเรื่องราวใหม่ๆนะคะกลับมาพบกับรายการปันฝันปันยิ้มและจิตอาสาท่านอื่นๆได้ใหม่ทุกวันจันทร์หลังข่าวภาคเที่ยงทางช่อง 5สำหรับวันนี้น้ำตาลต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เรามารวมพลังปลุกกระแสการทำดีโดยการโพสต์ภาพของคุณในนิยามของการให้ผ่าน Instagram แล้วติดแท็กทำดีที่ UMDEE คุณผู้ชมสามารถส่งเรื่องราวดีๆเข้ามาได้ที่ www.panfanpanyim.com หรือ 0968895315 ยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน